สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมคาราเมลค่ะสูตรเค้กกล้วยหอมนุ่มฉ่ำทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็มาเตรียมคาราเมลกันก่อนค่ะนำน้ำตาลทรายและน้ำเปล่าใส่ลงไปรวมกันแล้วก็เปิดไฟอ่อนเคี่ยวจนน้ำตาลทรายละลายและมีสีน้ำตาลคาราเมลระวังอย่าให้สีเข้มมากเพราะว่าคาราเมลจะขมเมื่อได้สีสวยแล้วใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็คนจนกระทั่งคาราเมลมีความใสจากนั้นเราก็จะรีบนำคาราเมลนี้ไปเทใส่ถ้วยนำไปเทใส่ถ้วยแต่ละถ้วยในปริมาณจะก็กะเอานะคะไม่ได้มีการชั่งวัดแต่อย่างใดเสร็จแล้วก็รีบกลิ้งคาราเมลให้ทั่วพิมพ์เพราะเขาจะแข็งตัวเร็วมากจากนั้นก็ไปเตรียมหั่นกล้วยเป็นชิ้นเล็กนำไปใส่ในถ้วยคาราเมลที่เตรียมไว้เสร็จแล้วพักไว้ก่อนต่อไปเราก็จะมาเตรียมกล้วยหอมที่จะใส่ในเนื้อเค้กแจ็คใช้กล้วย1ลูกหนักประมาณ 70-80 กรัมบดให้ละเอียดเมื่อบดจนละเอียดแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยเพื่อป้องกันกล้วยดำขั้นตอนนี้ควรเลือกกล้วยสุกงอมเสร็จแล้วพักกล้วยบดไว้ก่อนต่อไปเราก็มาทำส่วนของเนื้อเค้กจะใช้เป็นเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมเริ่มแรกเราก็ไม่แยกไข่แดงและไข่ขาวก่อนแล้วก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยน้ำสดและน้ำมันพืชจากนั้นก็จะใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นกล้วยก็ได้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีเราก็จะใส่แป้งใช้เป็นแป้งเค้กค่ะตามด้วยผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจากนั้นเราก็จะใส่กล้วยบดที่เราบดไว้นะคะใส่ลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายโดยแบ่งใส่น้ำตาลทราย 2-3 รอบจากนั้นเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางเมื่อได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อเป็นการตัดอากาศจากนั้นค่ะเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้นั้นไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้โดยตักแบ่งมาคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือจนกระทั่งไข่ขาวหมดคนตะล่อมด้วยตะกร้อมือเสร็จแล้วใช้ไม้พายช่วยคนปาดอีกรอบนึงเนื่องจากส่วนผสมอาจจะยังไม่เข้ากันดีเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยที่เราใส่คาราเมลและกล้วยไว้ได้เลยแต่ละถ้วยแจ็คไม่ได้ชั่งนะคะแต่ทำออกมาได้9ถ้วยพอดีเป็นถ้วยขันข้าวขนาด8เซนค่ะเมื่อใส่จนครบแล้วเราก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 23-25 นาทีใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบเมื่อครบเวลาก็นำออกจากเตาแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซตตัวจากนั้นพักไว้ให้อุ่นประมาณ5นาทีแล้วแจ็คก็นำเค้กมาคว่ำก็จะได้เป็นเค้กกล้วยหอมคาราเมลขนาดน่ารักน่าทานหอมคาราเมลแนะนำว่าเนื้อกล้วยหอมที่นำมาวางด้านบนอย่าให้สุกงอมเกินไปไม่งั้นจะแฉะเค้กกล้วยหอมคาราเมลสูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ